รายการฟินปากจะแสดงการทำช็อกโกแลตชีสเค้ก3ชั้นแบบไม่ต้องอบด้วยส่วนผสมง่ายๆชีสเค้กที่เข้มข้นและหวานมันชิ้นนี้เต็มไปด้วยกันนาชช็อกโกแลตผงโกโก้และถั่วพิสตาชิโอเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า